พ่อมั่นใจเนาะมั่นใจอยู่งวดเนี่ยเลขวิ่งนี่มีอย่างก็ที่ให้เมื่อนั้นเลขวิ่ง789 789แล้วงวดวันที่16ธันวาคม2563นะครับพ่อประพันธ์บอกว่าวิ่ง789ทั้งบนทั้งล่างนะครับงวดที่แล้วเข้าเบิดทุกตัว489เนาะวันนี้เขาอีกเท่ามาวันนี้เขาอีกคือเก่าติพ่ออย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิศแก่นสวัสดีครับท่านผู้ชม FC แฟนช่องนะครับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมในวันนี้นะครับวันนี้แอดเดินทางมาที่บ้านของพ่อบัวพันธ์นะครับรู้สึกว่ายุงเยอะนะครับคนที่เลี้ยงวัวก็ต้องก่อกองไฟนะครับจุดไฟไล่ยุงนะครับแอดเดินทางมาถึงแล้วนะครับถ้ามากลางวันก็จะไม่พบกับพ่อบัวพันธ์นะครับวันนี้ต้องมากลางคืนเหมือนเดิมนะครับก็มาตามตัวเลขสูตรของพ่อบัวพันธ์เหมือนเดิมนะครับซึ่งงวดที่แล้วนะครับพ่อบัวพันธ์ให้เลขวิ่งนะครับแต่แกไม่เคยจับคู่ให้สักทีนะครับงวดที่แล้วแกก็จับคู่ให้แล้วก็ได้ทั้งเลขวิ่งทั้งเลขจับคู่นะครับงวดนี้คลิปที่ผ่านมานะครับแอดลงไปแล้วนะครับเลขวิ่งแกเขียนให้3ตัวนะครับเขียนให้ไปแล้ว3ตัวก็ตอนนี้จะมาขอว่าให้แกจับคู่ให้นะครับว่าจะได้ตัวไหนเดี๋ยวเราเข้าไปพบกับพ่อบัวพันธ์กันเลยนะครับท่านที่รออยู่นะครับวันนี้ได้ชมแน่นอนครับตัวเลขที่พ่อบัวพันธ์จับคู่ให้นะครับไปดูมาถึงแล้วนะครับแกน่าจะอยู่บ้านนะครับแกน่าจะอยู่บ้านอยู่โอ้กำลังเตรียมกระดาษสวัสดีครับพ่อบัวพันธ์ผมว่าไปนั่งเก้าอี้ทั้งพุ่นนี้ก็ไปอยู่หม่องนี้มันจังได๋ถึกแสงไฟมันสะท้อนแสงเนาะเดี๋ยวเอาเดี๋ยวFC แฟนช่องนะครับเด้อทันทีรอตัวเลขของพ่อบัวพันธ์อยู่เนาะครับงวดวังหันให้489เราให้แต่เลขวิ่งนะครับปกติเราให้แต่เลขวิ่ง489เข้าถึง3ตัวนะครับแล้วตอนหลังคลิปหลังที่แอดเฮ็ดให้นะครับก็คือจับคู่แล้วก็เข้างวดนี้นะครับซึ่งพ่อบัวพันธ์ก็บอกว่าบ่อยากเฮ็ดจับคู่ให้ปานใดเพราะว่าเราบ่มั่นใจย่านเลขบ่ถูกว่าซั่นแต่แอดก็ต้องมาบังคับว่าให้จับคู่ให้เบิ่งนะครับส่วนเลขวิ่งที่ได้งวดนี้นะครับในคลิปที่แล้วพ่อบัวพันธ์ให้789เนาะ789ในงวดนี้ได้แล้วนะครับในคลิปที่ผ่านมาส่วนคลิปนี้ที่แอดมาตามพ่อบัวพันธ์อีกก็คือสิมาให้เพิ่นจับคู่ให้นะครับจับคู่ให้ในตัวเลขว่าพ่อบัวพันธ์มักเลขใดนะครับว่าพ่อบัวพันธ์มักเลขใดเดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทางได้แล้วกำลังหล่อเลยพอดีเลยเห็นหน้าพอดีเลยเอาละครับพอประพันธ์ถือกระดาษไว้นั่นหมายถึงว่าแอดมินนะครับได้ประสานกับพอประพันธ์ไปแล้วว่าให้จับคู่เลขไปแน่นะครับสีมาไทยทำคลิปลงให้กับFC แฟนช่องได้รับชมนะครับเราก็เตรียมไว้เลยนะครับพอมาหอดก็เตรียมไว้เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวที่ผมบอกว่าพอเราพร้อมแล้วมันก็มีผิดมีพลาดครับเอาพอจังไดเกี่ยวกับตัวเลขที่จับคู่ให้มันก็มีผิดมีพลาดแล้วมันก็บ่แต่ว่าเลขวิ่งนี่พ่อมั่นใจอยู่เลขวิ่งนี่มั่นใจแต่ว่าจับคู่นี่ผมมาบังคับให้จับให้ก็เลยบ่มั่นใจผิดจะนุ่งจะนาซะก่อนจะค่อยซื้อเด้อคันที่ซื้อก็ได้ครับก็บ่ว่ากันครับตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับมันมีหลุดมีเข้าเด้ครับอย่าแต่อย่าเสียหลายอย่ามั่นใจหลายอย่าเสียหลายอย่ามั่นใจหลายแต่ว่าเลขวิ่งนี่พ่อมั่นใจเนาะมั่นใจอยู่เลขวิ่งนี่มีหยังก็ที่ให้เมื่อนั้นเลขวิ่ง789แล้วงวดวันที่16ธันวาคม2563นะครับพ่อประพันธ์บอกว่าวิ่ง789ทั้งบนทั้งล่างนะครับงวดที่แล้วเข้าเบิดทุกตัว489เนาะวันนี้เขาอีกเท่ามาวันนี้เขาอีกคือเก่าติพ่อแต่ว่าบ่อยากให้ปานใดดอกยันบ่ถือยันด่าแม่อ๋อก็บ่เป็นหยังเนาะครับมันเป็นการเสี่ยงโชคเนาะครับก็เป็นแนวทางมันบาดถือบาดบ่เด้ออย่าไปมั่นใจคักปานนั้นเลยเด้อพี่น้องเด้อครับแต่ว่าอยากให้ได้ทุกคนล่ะมันก็เป็นแนวทางนะครับผู้บ่มักก็ผ่านเนาะครับผู้ใดมักก็เอาไปลองเสี่ยงโชคเบิ่งเนาะพ่อไปเสี่ยงโชคเบิ่งแต่ผู้ใดบ่มักก็อย่านี่เด้อ
บ่มักกับพานนะครับ บ่มั่นใจปานใดหร ถ้า อก บ่ถือกะอย่าว่ากันนะครับ เพราะว่าบ่มีผู้ใดฮู้ว่าตัวเลขมันสิออก ผู้หนึงเฮ็ดอยู่พุ่นผู้หนึงหมุนอยู่พุ่นผู้หนึงคำนวณอยู่พี่มันก็บ่ปานใดว่าเนาะให้คิดเบิ่งโลดเถาะ บัดนี้แอดมินมาขอให้พ่อบ่พันจับคู่ให้เราก็เลยจับให้ด้วยความจำใจนะครับ จำใจจับซื่อๆหรอก อันนี้บ่ได้รับประกันเนาะ บ่ แต่ว่าเลขวิ่งนี่รับประกันบ่พ่อ รับประกันอยู่แล้วงวดนี้ก็ได้ โอ้เลขวิ่งนี่รับประกันอยู่ บางหันมันก็ถึกไปแล้วงวดนี้ก็สิซ่อนอีกแล้ววะ ครับ มันเคยผิดมาหนงวดก่อนนั่นเนาะ อืม บัดนี้สิถือเงาตลอดเอาครับ FC แฟนช่อง จักสิฮอด คัน ใด คันเว้าหลายเพิ่นก็สิว่าเว้าหลายเนาะครับ อืม อยากเห็นตัวเลขก็สิให้เบิ่งเลยนะครับ เอาพ่อชูตัวเลขที่พ่อจับคู่ให้เบิ่งแหน่ครับในงวดวันที่16ธันวาคมนี่ได้ครับเด้อนี่จังได๋เนาะบัดนี้บังนี่เด้อครับเด้อโชว์โดนบ่ได้เด้อครับผิดกฎทางช่องนะครับนี่ครับตัวเลขตามนี้นะครับพ่อประพันธ์ให้วิ่ง7 8 9วิ่งบนวิ่งล่างนะครับถ้าวิ่งทั้ง3ตัวก็อาจสิบ่คุ้มนะครับแต่ถ้าวิ่งทั้ง3ตัวถ้ามันเข้าเบิดแบบงวดบ่หันเขาเอิ้นว่าโคตรคุ้มนะครับโคตรคุ้มแล้วงวดนี้พ่อประพันธ์จับคู่ให้แล้วนะครับที่จริงมีเลขแค่2ชุดนะครับคือ68กับ96ส่วนอีกตัวหนึงก็เป็น86กับ96นั่นก็คือเป็นตัวกลับนะครับสรุปแล้วพ่อประพันธ์จับคู่ให้2ตัวแค่นั้นนะครับก็คือ68กับ96แค่นั้นนะครับแคปหน้าจอไว้เบิ่งเลยนะครับอันนี้เป็นเลขสูตรของพ่อประพันธ์นะครับซึ่งพ่อประพันธ์บอกว่าตัวเลขที่จับคู่ให้บ่ได้มั่นใจนะครับแต่พ่อประพันธ์มักตัวนี้เนาะพ่อ อืม มักตัวนี้แต่พ่อมั่นใจคือ789เลขวิ่งนะครับเลขวิ่งครับครับก็ให้เบิ่งอีกหน้อยนึงแคปหน้าจอไว้เบิ่งเลยนะครับเด้อครับให้เบิ่งบ่ได้ให้เบิ่งโดนนะครับเดี๋ยวมันสิปิดกฎของทางช่องของ YouTube นะครับก็ให้ FC แฟนช่องนะครับที่เบิ่งบ่ทันก็แคปหน้าจอไว้เบิ่งนะครับถ้าแคปหน้าจอบ่ทันก็เอาปากกาจดเขียนไว้นะครับครับจังใดก็แล้วแต่นะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับตัวเลข อย่าไปเสียหลาย ครับ ๆพิจารณาเอาแตะก่อน ครับ ก็บ่รับรองปานใด ครับ แล้วมันก็มีผิดมีถูกกันถูกก็ว่าดีเด้อพี่น้อง ครับ บ่อยากให้พี่น้องผิดดอกอยากให้ทุกคนล่ะ แต่ส่วนมากพอเฮ็ดมาเนี่ยมันสิถือดูก็ผิดเนาะ มันถูกรู้ก็ผิด เลขวิ่งนี่นะ มาอยู่นี่มันบ้าอยากมันก็สิว่าคุยจะว่าคุยต่อมันมี10กว่าปีแล้วมันอยู่เนี่ย ครับเฮ็ดอันนี้สูตรนี่ ทั้ง มานี่ ทั้งดุดทั้งถูกอยู่นี่มา ส่วนมากสิผิดหลายกว่าถึงสิถือหลายกว่า ถูกหลายกว่า ถือหลายกว่าเนาะ คอยเบิ่งไปเรื่อยคันงวดใดถูกต้องตำใจตำตาก็ซื้อไปแน่กันบ่ซื้อกันจะซื้อ ครับ เป็นความเสียส่วนบุคคลเนาะ ความเทียบความบุคคลมันกับมีผู้ใดก็คือกันล่ะมันต้องผิดต้องถือคือกันล่ะ ครับบ่มีผู้ใดฮู้ว่า บ่ เลขตัวใดสิออกเนาะถ้ามีโชคมีดวงมีบุญวาสนาร่วมกันก็อาจสิได้โชคกับพ่อบ่พันเด้อครับเด้อ อืม ครับสุดท้ายนี่พ่อบ่พันที่ถ้ามี FC แฟนช่องมาขอเบอร์โทรนี่พ่อบ่พันสิให้ปะยัง โอ้ย จัง เอา ได๋ ไว้ก่อนบัดหามันผิดอยากอายเพิ่น อืม ถ้ามันถือก็สิรับสายป้าไว้อีกแล้วเนาะ เออ เอาก็สั่นแอดมินยังบ่ลงเบอร์โทรให้เนาะแอดมินยังบ่ลงเบอร์โทรให้ครับเดี๋ยวยุ่งหลายเดี๋ยวบ้านอันนี้เป็นบ้านพ่อบ่พันเนาะคือเราเป็นคนเฮ็ดเลขสูตรนะครับ แต่เราบ่ค่อยซื้อแต่ว่าเราบอกว่าตัวเลขนี่มันเข้าตลอดนะครับนี่แหละครับสภาพบ้านที่เพิ่นอยู่นะครับถ้าผู้ใดได้โชคนะครับได้โชคจากพ่อบ่พันนะครับอยากมาร่วมบ่แม่นร่วมทำบุญนะครับมาเป็นเงินให้เป็นการคล้องชีพของพ่อบ่พันเนาะเราก็เฒ่าแล้วอายุเท่าไรแล้วพ่อ 80 ปีแล้ว ครับ เด้อ 80 ปีแล้วเราก็เฒ่าแล้วเดี๋ยวนี้ยังไปสวนไปหยังใดอยู่ ไปได้อยู่ กับผู้ใดที่มีโชคมีลาภกับพ่อบ่พันเนาะครับอยากช่วยเหลือในการดำเนินชีวิตของพ่อบ่พันนะครับก็เราให้เลขบัญชีไว้อยู่นะครับแต่เป็นบัญชีของลูกสาวนะครับเป็นบัญชีของลูกสาวเพราะว่าเราบ่มีบัญชีนะครับเราบ่มีบัญชีถ้ามีหยังกับบัญชีของลูกสาวของพ่อบ่พันนะครับถ้าFC แฟนช่องผู้ใดอยากสิช่วยในการดำเนินชีวิตของพ่อประพันธ์นะครับเพราะว่าอายุกับ80แล้วนะครับก็สามารถโอนเงินช่วยเหลือพ่อประพันธ์นะครับก็เป็นค่าของชีพนะครับให้กับพ่อประพันธ์ได้เลยครับเด้อตามเลขบัญชีที่ขึ้นหน้าจอให้เบิ้งนะครับเลขบัญชีธนาคารทหารไทย303-786-6427คุณบุญมีนิมิตนะครับซื้อบัญชีนะครับ
อันนี้เป็นลูกสาวของพ่อบัวพันธ์นะครับครับถ้าผู้มีโชคมีลาภนะครับอยากสิให้ค่านำชากาแฟนะครับค่าน้ำค่าไฟพ่อบัวพันธ์นะครับก็สามารถโอนเข้าบัญชีนี้ได้นะครับครับอันนี้ก็แล้วแต่ผู้ที่สิใจบุญนะครับหรือว่าอยากซอยพ่อบัวพันธ์นะครับเราก็อายุ80แล้วนะครับตัวเลขเราก็เฮ็ดมาให้นะครับถ้ามีโชคแล้วบ่ให้ก็บ่ได้ว่านะครับอันนี้สำหรับผู้อยากซอยในการดำรงชีวิตของพ่อบัวพันธ์นะครับก็สามารถโอนเข้าบัญชีนี้ได้นะครับเลขบัญชีก็ตามที่ขึ้นหน้าจอให้เบิ่งนะครับธนาคารทหารไทย303-786-6427นางบุญมีนิมิตเนาะซื้อบัญชีนะครับครับก็ตามนี้เลยนะครับเนาะครับตัวเลขก็ได้แล้วเอาให้เบิ่งอีกรอบบ้างพ่อนี่ FC แฟนช่องเด้องวดวันที่16ธันวาคม2563เลขวิ่งพ่อบัวพันธ์มั่นใจนะครับมี7มี8มี9นะครับวิ่งทั้งบนทั้งล่างนะครับส่วนจับคู่วันนี้พ่อบัวพันธ์จับคู่ให้แล้วนะครับ68กับ96ถ้ากลับแล้วก็เป็น8669สรุปแล้วตัวเลขมีแค่2ชุดนะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับก็ลองเอาไปเป็นแนวทางดูนะครับเอาอวยพรให้FC แฟนช่องนะให้เพิ่นถือเลขถือหวยจังได๋บ่ ขอให้โชคดีทุกผู้ทุกคนเด้อบ่อยากให้ผิดดอกอยากให้ถูกทุกคนแต่ว่ามันนั่งเพิ่นเฮ็ดอยู่พุ่นเฮาเฮ็ดเฮาคำนวณอยู่พี่เนาะมันก็น้ำผิดน้ำถูกก็ว่าดีบางคนเฮาเนี่ย ครับแม่น อันก็บ่อยาก บ่ถือก็จะว่ากันเนาะ จะว่ากัน ครับก็ให้เป็นแนวทางเนาะพ่อเนาะ เป็นแนวทางไปว่าดักเด่นดักงวนดักดีก็คันพอใจก็จังค่อยซื้อคันบ่พอใจก็อย่าซื้อพิจารณาจะหน้าเอาก่อน ครับ พอใจจังค่อยซื้อถ้าในใจเจ้าของจังค่อยเอาลองเบิ่ง บ่ได้ยืนยันฟันธงพ่อบ่ถูกเราสิโทรมาด่าพ่อบ่ได้เด้เนาะ บ่แม่น บ่แม่นบัดย่ำถูกว่าสิสรรเสริญเยินย่อกันมันก็ บ่แม่น บ่แม่นเนาะครับพ่อก็บ่แม่นผู้ที่สิฮู้ว่ามันสิออกตัวใดเนาะก็แค่ว่าพ่อมีสูตรแล้วก็เฮ็ดให้เป็นแนวทางกับผู้มักเสี่ยงโชคเท่านั้นนะครับ แต่ว่าผิดถูกหลายก็ผิดละ อ๋อสูตรของพ่อนี่ถูกหลายก็ผิดอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ผิดอยู่แล้ว ครับ แต่ว่าขั้นผิดคนนึงก็เอาต่อไปอีก งวดต่อไปยาวบาดนี้ เอา ครับ นั่นละเอา ครับมื้อนี้ก็ขอบคุณพ่อบัวพันธ์หลายๆนะครับที่ให้ตัวเลขแนวทางให้กับ FC แฟนช่องนะครับถ้าผู้มีโชคร่วมกับพ่อบัวพันธ์นะครับก็สิมีโชคมีลาภนะครับผู้บ่มีโชคบ่มีดวง บางคนเขียนไว้แล้วว่าสิซื้อบ่มีโชคก็บ่ได้ซื้อบ่ถึงซ้ำอันนั้นมันอยู่กับโชคกับดวงนะครับครับใดๆก็ดีนะครับทั้งช่องของเฮาก็นำเสนอเพียงเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับการเสี่ยงโชคมีความเสี่ยง 100% นะครับมีความเสี่ยง 100%แต่ถ้ามักก็เอาไปเป็นแนวทางถ้าบ่มักก็ผ่านนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับฝาก FC แฟนช่องที่เข้ามาติดตามไม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทั้งช่องของเฮาเพื่อเป็นกำลังใจและก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านถูกหวยร่ำรวยเฮงๆปังๆสวัสดีครับ ช้างมงคลนะครับผมถ้าใครสนใจนะครับผมอยากจะเช่าบูชาตะขอช้างมงคลนะครับผมนะครับแอดไลน์มาได้เลยนะครับเบอร์ที่แจ้งให้นะครับผมตะขอช้างมงคลนี้เด่นทางด้านเมตตามหานิยมหนุนดวงนะครับผมถ้าท่านใดสนใจนะครับผมนะครับถ้าได้ดวงไม่ดีดวงตกนะครับผมอยากจะเสริมดวงเสริมบารมีนะครับผมเอาตะขอช้างมงคลไปไว้ติดตัวนะครับติดบ้านติดร้านค้าติดกระเป๋านะครับผมหนุนดวงนะครับถ้าได้ดวงไม่ดีนะครับผมอยากถูกหวยรวยเบอร์นะครับผมแอดมินก็แนะนำเลยนะครับตะขอช้างมงคลบูชา399 บาทนะครับผมเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรมาให้ชัดเจนนะครับผมตะขอนี้ทำด้ามทำจากเชือกประกำนะครับผมนะครับตะขอทำด้ามทำจากเชือกประกำนะครับถ้าท่านใดสนใจก็แอดไลน์เขาไม่ได้เลยนะครับท่านใดสนใจอยากจะเช่าบูชาตะกรุดลกช้างเด่นทางด้านเมตตามหานิยมหนุนดวงถ้าได้ดวงไม่ดีดวงตกการงานไม่คล่องภายในบรรจุไปด้วยเส้นขนหางช้างลกช้างหนังช้างงาช้างกระดูกช้างเส้นขนหางช้างเด่นทางด้านปัดรังควานปัดเสนียดปัดจังไรงาช้างเด่นทางด้านอำนาจบารมีหนังช้างเด่นทางด้านอำนาจบารมีลกช้างเด่นทางด้านหนุนดวงดวงไม่ดีดวงตกท่านใดอยากถูกหวยรวยเบอร์แอดมินแนะนำเลยโทร0872485213เบาอีสานชิดเจน